สวัสดีครับเชฟโจครับวันนี้ว่างๆหันไปเจอ Dreamy ผงฟักทองญี่ปุ่นเชฟก็เลยคิดเมนูมาฝากแฟนเพจกันอีกแล้วครับคราวที่แล้วเนี่ยเราทำเมนูฟักทองในรูปแบบของเครื่องดื่มนะครับเพื่อให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนวันนี้เรามาทำเป็นเมนูขนมเบเกอรี่กันบ้างเมนูนี้มีชื่อว่าคัสตาร์ดฟักทองครับส่วนผสมหลักๆแล้วก็คือผงฟักทอง Dreamy ผงตัวนี้เนี่ยเขาเป็นผงฟักทองแท้ 100% นะครับผมไม่ใช่ผงกลิ่นนะไม่มีส่วนผสมของครีมเทียมด้วยจะมีเทคนิคยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำส่วนของคาราเมลกันก่อนนะครับในหม้อนี้เชฟเขาชั่งน้ำตาลรอไว้แล้วตามด้วยน้ำเปล่าครับเปิดเป็นไฟกลางไม่ต้องใช้ช้อนโคนก็คือแค่แกว่งๆหม้อแบบนี้เราจะเอาคาราเมลสีอ่อนๆนะครับผมก็คือประมาณนี้พอแล้วเราจะตักใส่พิมพ์ขันข้าวนะครับผมเบอร์ 10ถ้วยหนึ่งก็ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วแต่เราชอบนะครับก็นำส่วนนี้นะครับไปพักเอาไว้ให้หายร้อนก่อนก็คือเอาแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยครับเรามาเตรียมส่วนผสมของคัสตาร์ดฟักทองกันนะครับเริ่มจากส่วนแรกเลยไข่ไก่ทั้งฟองครับตามด้วยไข่แดงอีก3ฟองตามด้วยน้ำตาลครับเราก็จะคนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันเดี๋ยวเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับผมวันนี้เชฟเลือกใช้เป็นผงฟักทองดีมี่นะครับผงตัวนี้เนี่ยเขาเป็นผงผลไม้ไม่ใช่ผงกลิ่นแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของครีมเทียมด้วยผลิตจากฟักทองญี่ปุ่นแท้ครับผมผสมลงในส่วนของไข่กับน้ำตาลที่เราเตรียมไว้คนผสมให้เข้ากันนมข้นจืดครับส่วนสุดท้ายก็คือนมสดครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชฟก็จะกรองเนื้อคัสตาร์ดของเราเนี่ยจะได้มีความเนียนสวยตอนนี้เราก็ได้ส่วนของคัสตาร์ดฟักทองแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนของเค้กซิฟฟ่อนฟักทองกันเริ่มจากผงฟักทองริมมี่ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะครับผมหรือว่าสามารถทำเป็นเบเกอรี่ก็ได้จากนั้นนะครับผมในกระมังนี้เนี่ยเชฟใส่น้ำตาลรอไว้แล้วน้ำตาลกับเกลือเค้กซิฟฟ่อนเนี่ยเราก็ต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะครับส่วนของไข่แดงก็แยกออกมาคนผสมให้เข้ากันครับน้ำมันพืชน้ำเปล่าครับตามด้วยของแห้งนะครับผมในนี้ก็คือมีแป้งเค้กแล้วก็ผงฟูแล้วก็ผงฟักทองดิมี่ครับร่อนลงไปเลยคนผสมให้เข้ากันครับจากนั้นเราก็พักส่วนนี้ไปก่อนไข่ขาวที่เราแยกไว้ครับเปิดเป็นความเร็วกลางครับผมให้ส่วนผสมมีความขึ้นฟูเล็กน้อยก่อนแล้วเราก็ค่อยทยอยใส่น้ำตาลนะครับโอเคตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ3นาทีนะครับเดี๋ยวเช็คดูนิดนึงก็ได้ยอดประมาณนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำ2ส่วนนี้มาผสมกันนะครับก็ค่อยๆทยอยใส่แบ่งใส่สัก3รอบก็ได้รอบแรกอาจจะแค่1/4นะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวซิฟฟ่อนแบตเตอร์นะครับผมประมาณนี้ส่วนของคัสตาร์ดนะครับผมทำเสร็จแล้วเราจะทั้งแก้วละประมาณ 65-70 กรัมจากนั้นเราก็จะตักเค้กซิฟฟ่อนนะครับผมถ้วยละประมาณ50 กรัมตักลงมาตรงๆอย่างนี้ได้เลยไม่ต้องกลัวมันจมนะครับเราก็ใช้ช้อนหรือว่าด้ามช้อนก็ได้ครับผมเกลี่ยวนๆนะครับให้หน้าเขาเรียบขึ้นมานิดนึงเติมน้ำครับเราจะอบแบบรองน้ำไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมใส่แค่พอท่วมก้นพิมพ์ก็พอเราจะนำเข้าอบนะครับผมที่ไฟ170องศาไฟโบราณไม่ต้องเปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ30นาทีครับตอนนี้เค้กเราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ในพิมพ์สักแป๊บนึงนะครับให้ตัวเนื้อคัสตาร์ดเขาเซตตัวก่อนก็ยังไงเดี๋ยวลองคว่ำออกมาดูนะครับก็สามารถที่จะพอจับได้นะครับผมแล้วก็คว่ำออกมาเลยปุ๊บเราก็จะได้เค้กคัสตาร์ดฟักทองที่มีความเด้งดึงอย่างนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเมนูเค้กคัสตาร์ดฟักทองครับถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ Dreamy ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Dreamy Official นะครับผมหรือว่าในช่องทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับเนื้อเค้กเด้งมากเลยนะครับแล้วก็เนื้อเค้กแบบละลายในปากเลยตัวคัสตาร์ดนี่ก็คือนุ่มเนียนมากนะครับใครที่ชอบกินสังขยาฟักทองนะอยากให้ลองทำเมนูนี้จริงๆครับ